ทรงค่ะทำหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะพบหน้าช่อเอื้องนะคะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ส่งตรงให้คุณถึงบ้านผ่านรายการ Audiotest คุณสามารถเข้ามาชมเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะกับ www.audiomedia.net ทุกครั้งนะคะช่อเอื้องจะนำไอเทมดีๆเจ๋งๆมาฝากคุณแน่นอนและนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่นำไอเทมดีๆมาฝากกันกับ SSF ครั้งนี้ค่ะเป็นลำโพงนะคะที่เป็นลำโพงมิดเบสขนาด 8 นิ้วนะคะเรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบความเบาสบายนะคะฟังแล้วชิลๆงานนี้ไม่ควรพลาดเพราะว่าในเรื่องราวของการเก็บรายละเอียดของเขาเนี่ยนะคะก็เก็บรายละเอียดได้ดีแล้วก็คมชัดอีกด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในนี้พร้อมๆกันเลยค่ะSsf Sf-888 ลำโพงมิดเบสขนาด 8 นิ้วจาก Ssf ที่ตอบสนองความถี่เสียงได้คมชัดมีรายละเอียดแบบไม่จัดมากถือเป็นลำโพงเสียงมิดเบสตัวเก่งอีกตัวหนึ่งของ Ssf ในขนาด 8 นิ้วที่มาด้วยโครงสร้างหลักแบบอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูป4 ก้านชุบสีดำสวยงามมีน้ำหนักและความลึกไม่มากทำให้ติดตั้งได้ง่ายและไม่เปลืองเนื้อที่กลวยลำโพงทำจากกระดาษอัดรีดขึ้นรูปเพสเปเปอร์ดัสแคปตรงกลางกลวยดีไซน์สไตล์คอนเคฟพร้อมขอบเซอร์ราวแบบผ้าลอนคู่ซิ้ว M Type มุ่งเน้นเพื่อตอบสนองความถี่ย่านเสียงกลางเป็นหลักไวท์คอยขนาด 38.5 มิลลิเมตร CCAW ความต้านทาน 4 โอห์มสามารถตอบสนองความถี่ได้อย่างครอบคลุมในช่วง 175 เฮิรตซ์ถึง 4.8 กิโลเฮิรตซ์มีความไวต่อเสียง 92 เดซิเบลรองรับกำลังขับได้สูงสุด 400 วัตต์ค่ะพอพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันไปแล้วนะคะมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะพลาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของการตอบสนองความถี่ค่ะของ Ssf Sf-888 ตัวเลขสวยไม่ใช่เล่นค่ะแต่พอพูดถึงในเรื่องราวของการตอบสนองความถี่นะคะอันนี้ก็ได้ใจเรียกว่ากว้างอยู่พอสมควรเลยสำหรับการใช้โปรแกรมนะคะ True RTA ได้ค่าคำนวณออกมาแล้วต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจเรียกว่าครบใน1ตัวเลยล่ะค่ะสำหรับการตอบสนองความถี่จากการทดลองด้วยโปรแกรม True RTA นั้นพบว่าเจ้า Ssf Sf-888 ตัวนี้จะสามารถตอบสนองความถี่เสียงได้ในช่วง 123.4 เฮิรตซ์ถึง 4.064 กิโลเฮิรตซ์เรียกได้ว่าตอบสนองความถี่เสียงได้กว้างพอดูโดยจะเน้นมวลเนื้อเสียงหลักลงไปแถวย่านความถี่ 380.5 เฮิรตซ์ถึง 1.174 กิโลเฮิรตซ์เป็นสำคัญเรียกว่าตอบสนองความถี่เสียงย่านมิดโลมิดเรนจ์ได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังตอบสนองเสียงมิดเบสในย่าน 123 เฮิรตซ์ได้อย่างโดดเด่นอีกด้วยเรียกได้ว่าครบเครื่องทีเดียวสำหรับ Ssf Sf-888 ตัวนี้ค่ะสำหรับลำโพงนะคะ Ssf Sf-888 นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของการฟังแบบชิลสบายๆหูแล้วก็งานนี้ไม่ควรพลาดไอเทมดีๆอย่างนี้นะคะชอบเอื้องนำมาฝากคุณอยู่เรื่อยๆครั้งหน้าจะมีไอเทมเจ๋งๆตัวไหนนำมาฝากอีกต้องติดตามในรายการ Audiotest ซึ่งคุณเนี่ยนะคะสามารถติดตามได้ผ่านเว็บไซต์ของเรา www.audiomedia.net ให้ช่อเอื้องนะคะนำมาพูดคุยกับคุณนะคะแล้วก็นำมาฝากคุณถึงบ้านแค่คลิกทุกอย่างก็จะอยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะวันนี้หมดหน้าที่ช่อเอื้องแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ